ยามเช้าฝนตกยามเช้าก็สิว่าตกยังกับบูเลยนี่พายุก็ด้วยว่ายังสบายดีกันสิว่าหอนยามก็คือสิว่าบ่แม่นแล้วนี่มันก็เดือน4เดือน5เดือน4วะตกตั้งแต่วันที่1เปิดเดือน4 2022วันนี้ที่2ตอนเช้าอีกมีท่าที่ว่าสิดิ้นอีกตามเบิ่งนี่เป็นไปได้บ่ตกดินเลยไปบ้านละปงซ้ำแหน่ละปงตกดินราคาน้ำมันปรับขึ้นนี่แหละพี่น้อง 17,250 กับ 17,600 ปลายราคาขึ้นอันนี้ก็มีที่คือว่าสิตกดินอีกแล้วบ่นี่บ่เห็นฝ่ามืดเลยอยู่นี่ตกเบิดคืนนี่ก็ดิตกไหลจังได๋ล่ะเนี่ยรถสร้างบ่มันจะได้รถสร้างนี่จอดปิดบนทางอยู่บ่เนาะแกยังละคันโอ้ยหอดปั๊มแล้วอากาศรู้สึกหนาวเลยยามเช้านี่รู้สึกหนาวแห้งรู้สึกเลยSo. Tới cây máy điện
เครื่องเอาส่งเอาเสื้อฟ้าก่อนเอากระเป๋าก่อนพี่น้องนี่กระเป๋านี่จะเป็นห่ออยู่นี่เสื้อฟ้าเสื้อผ้าเกียมนงcũng sẽ khác nhau menไปกับไปใครตัวที่ตัวแดนบาทนี่เดินก่อนแมนอีดีต้องมีบนง่อยบ่สภาพตกดิ่งซ้ำว่ายามพ้นเอาเลยขอปิดคลิปกันก่อนเนาะเพราะบรรยากาศฝนตกยามเสาร์ใช่เดี๋ยวเวียนให้อื่นก่อน